안녕하세요. สวัสดีครับ 예. 성경 말씀 창세기 37장 12절부터 24절 읽겠습니다. เราจะดูในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่ 37 ตั้งแต่ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 24 รวมกันนะครับตั้งแต่ข้อที่ 12 นะครับฝ่ายพวกพี่ชายพากันไปเลี้ยงแพะแกะของบิดาที่เมืองเชเคมอิสราเอลจึงพูดกับโยเซฟว่าพี่ชายของเจ้าเลี้ยงแพะแกะอยู่ที่เมืองเชเคมไม่ใช่หรือมาพ่อจะใช้เจ้าไปหาพี่ชายโยเซฟตอบว่าฉันพร้อมแล้วบิดาจึงสั่งเขาว่าไปดูพี่ชายของเจ้าและฝูงสัตว์สิว่าสบายดีหรือไม่แล้วกลับมาบอกพ่อบิดาใช้เขาไปจากที่รามเฮบรนเขาก็มายังเมืองเชเคมชายคนหนึ่งพบโยเซฟเดินไปเดินมาในท้องนาจึงถามว่าเจ้าหาอะไรโยเซฟตอบว่าฉันหาพี่ชายของฉันโปรดบอกฉันทีว่าเขาเลี้ยงสัตว์อยู่ที่ไหนคนนั้นตอบว่าเขาไปแล้วเพราะเราได้ยินเขาพูดกันว่าให้เราไปเมืองโดธานกันเถิดโยเซฟตามไปพบเขาที่เมืองโดธานเมื่อพวกพี่ชายเห็นโยเซฟแต่ไกลยังมาไม่ถึงเขาก็พากันคิดปองร้ายจะฆ่าเสียเขาพูดกันว่าเจ้าช่างฝันมานี่แล้วมาเถิดให้พวกเราฆ่ามันเสียแล้วทิ้งลงไว้ในบ่อหนึ่งเราจะว่าสัตว์ร้ายกัดกินมันเสียแล้วเราจะดูว่าความฝันนั้นจะเป็นจริงได้อย่างไรฝ่ายรูเบนพอได้ยินดังนั้นก็อยากช่วยโยเซฟให้พ้นมือพวกพี่ชายของจึงพูดว่าเราอย่าฆ่ามันเลยรูเบนเตือนเขาว่าอย่าทำให้โลหิตไหลจงทิ้งมันในบ่อนี้ในถิ่นทุรกันดารอย่าแตะต้องน้องเลยทั้งนี้เพื่อจะช่วยน้องให้พ้นมือเขาแล้วจะได้ส่งกลับไปยังบิดาครั้นโยเซฟมาถึงพวกพี่ชายเขาก็จับโยเซฟถอดเสื้อออกเสียคือเสื้อยาวมีแขนที่สวมอยู่แล้วเอาโยเซฟไปทิ้งลงในบ่อนั้นไม่มีน้ำ 요셉에 대한 얘기죠. เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโยเซฟใช่ไหมครับ 요셉이 어느 날 꿈을 꿨습니다. วันหนึ่งโยเซฟเขาก็ฝันครับ 어머니, 아버지, 형님들 함께 이제 밭에서 벼따를 이렇게 묶고 있는데 ฝันว่าก็จะมีคุณพ่อคุณแม่พี่ชายที่กำลังมัดฟ้อนข้าวกันอยู่ 이제 자기가 묶었던 단은 가운데 서고요. แล้วฟ้อนข้าวที่ของเขาเองเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงกลาง 엄마, 아빠, 형님들이 묶었던 단은 뺑 둘러 이제 서 있습니다. ส่วนฟ้อนข้าวของคุณพ่อคุณแม่ของพี่ชายทั้งหมดเนี่ยก็ยืนล้อมรอบเขา 뺑 둘러 있던 단들이 곡식단들이 이제 가운데 있는 자기를 향해서 이제 절을 하는 거죠. แล้วฟ้อนข้าวเหล่านั้นที่ยืนล้อมรอบฟ้อนข้าวของเขาเนี่ยก็ก้มลงกราบ 이게 무슨 꿈입니까? ฝันอันนี้แปลว่าอะไร 요셉 자기가 이제 왕이 되고 ก็หมายความว่าโยเซฟเนี่ยจะได้เป็นคนที่เหนือคือเป็นเหมือนกษัตริย์ 형님들 엄마 아빠도 자기를 향해서 이제 절을 한다는 거죠. แล้ววันหนึ่งเนี่ยพวกไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องทุกคนจะต้องก้มลงต่อหน้าเขานั่นเอง 자기만 가지고 있으면 괜찮았는데 ถ้าหากว่าเขาเก็บความฝันนี้ไว้คนเดียวเขาเองเนี่ยก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไร 형들에게 얘기를 하니까 แต่เขาก็เล่าให้เรื่องนี้ให้พวกพี่ชายฟังครับ 형들이 무척 화를 내면서 이제 그때부터 요셉을 더욱더 미워하게 된 거예요. พวกพี่ชายฟังอย่างนั้นก็โมโหมากๆครับแล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็ยิ่งเกลียดพวกน้องโยเซฟคนนี้มากขึ้น 꿈을 얘기해서 형들이 저렇게 나를 결국엔 죽이겠구나. เป็นเพราะว่าเราเล่าความฝันนี้ให้ฟังทำให้พวกพี่ชายจะฆ่าเราตายอยู่แล้ว 요셉이 분명히 그걸 알았을 텐데 โยเซฟก็น่าจะทราบว่ามันเป็นอย่างนั้น 세월이 또 지나가지고 แต่เมื่อเวลาผ่านไปอีกช่วงหนึ่งครับ 또 꿈을 꿨습니다. ก็ฝันอีก 해와 달, 별들이 자기를 향해서 또 절을 하는 거라요. ซึ่งฝันว่าจะมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวมากมายที่กราบไหว้เขา 또 이 사실을 이 꿈 이야기를 이제 형들한테 얘기하니까 พอเอาความฝันเรื่องนี้ไปเล่าให้พวกพี่ชายฟังอีก 이제 형들은 이제
그 요셉의 꿈 얘기를 들으면서 พวกพี่ชายได้ยินความฝันของโยเซฟ 요셉을 죽이기로 이제 마음을 정하는 거죠. ก็มีใจอยากจะฆ่าโยเซฟครับ 사실 이제 보통 사람 같으면 어떻게 합니까? ถ้าเป็นปกติแล้วคนทั่วไปทำยังไงครับ 야, 내가 이 얘기해 가지고 저렇게 사람들이 나를 죽이려고 하고 미워한다면 โอ้โหถ้าหากว่าเราพูดแบบนี้ไปแล้วคนคิดจะฆ่าเราหรือจะเกลียดเราขนาดนี้เนี่ย 그만 얘기해야죠. เราไม่พูดดีกว่า 근데 이걸 또 다시 얘기하니까 แต่ไปเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟังอีกครับ 결국에는 이제 형들이 미워가지고 พวกพี่ชายก็เกลียดเลย 요셉을 이제 구덩이에 던져버리고 แล้วสุดท้ายก็ทำให้พวกพี่โยนเขาลงไปในบ่อน้ำ 또 그 구덩이에서 이제 건져내서 หลังจากนั้นไม่นานก็ดึงเขาออกขึ้นมาจากบ่อนั้น 미디안 상인들에게 이제 요셉을 팔아버리는 거예요. แล้วก็เอาเขาไปขายให้กับพวกพ่อค้าคนมีเดียน 그때 요셉의 어떤 그때 요셉이 이제 막 팔려가는 장면을 한번 생각해봐요. เราลองนึกถึงฉากตอนนั้นที่โยเซฟกำลังต้องถูกขายไป 물론 뭐 이제 이런 건 성경에 없는 얘기인데 แน่นอนว่าไม่ได้มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์นะครับ 팔려가는 사람들이 막 좋게 이제 팔려갑니까? แต่ตอนที่ถูกขายไปเนี่ยคนโดนขายนี่เขาจะต้อนรับดีไหมครับเขาจะพาไปดีๆไหมครับ 전쟁의 포로로 만약에 잡혀간다면 ปกติสมมุติว่าถูกจับไปเป็นเฉลยจากสงคราม 손발을 꽉꽉 เขา 묶어가지고 ก็จะมีการผูกมัดมือมัดเท้าลากไปใช่ไหมครับ 끌려갈 때 ตอนที่จะต้องถูกลากไปเนี่ย 얼마나 มัน 고통스럽겠어요. คงทรมานมากเลยครับ 목이 마른데 ตอนที่หิวน้ 물 좀 주세요. ำโอ้ยหิวน้ำขอน้ำหน่อย 그런 말조차도 할 수 없죠. จะพูดอย่างนี้ก็ยังยากเลยครับ พูดไม่ได้ 여러분 어디 가다가 목마르면 ถ้าเป็นเราจะไปไหนนะครับแล้วเราหิวน้ำ 뭐 돈 주고 사 먹을 수 있는데 เราก็อาจจะใช้เงินซื้อน้ำดื่ม 근데 지금 팔려가는 입장에서 แต่ถ้าดูจากมุมมองของเขาที่กำลังจะต้องถูกขายไป 손발이 꽁꽁 묶여가지고 เขาถูกมัดมือมัดเท้า 막 끌려갑니다. แล้วต้องถูกดึงลากไป 목도 무척 마릅니다. แล้วก็หิวน้ำมากเลย 근데 물 한 모금을 먹을 수가 없는 거죠. แล้วจะดื่มน้ำสักหยดก็ยากไม่ได้เลยครับ 끌려가다가 이제 신발도 다 벗겨졌는데 โดนดึงไปเรื่อยๆรองเท้าก็คงจะขาดเริ่มถอดต้องออก 여러분이 แล้ว 걸어가다가 신발 벗겨져 가면 สมมติว่า 벗겨지면 เราเดินไปแล้วรองเท้าหลุดเราทำไงครับ 아, 내 신발 벗겨졌어요. เราก็จะบอกโอ้ยรองเท้าหลุด 막 또 달려가서 뒤로 돌아가서 이제 찾아가지고 또 신을 수 있겠죠. แล้วเราก็เดินย้อนกลับไปใส่รองเท้าใหม่ใช่ไหมครับ 근데 잡혀가는 입장에서 แต่เมื่อโดนจับไปเนี่ย 신발이 벗겨져 가지고 รองเท้าหลุดครับ 맨발로 갈 때 แล้วจะต้องเดินเท้าเปล่าต่อไปเรื่อย 내 신발 벗겨졌어요. ๆคงจะพูดไม่ได้ว่าโอ้ยรองเท้าหลุด조금만 참고 럭건, 럭, 뺨. 빨리 저 벗겨진 신발 집어가지고 찾아가 올게요. เดี๋ยวจะกลับไปหยิบรองเท้าก่อนนะ 그런 말조차도 못해요. พูดไม่ได้ครับ 막 그렇게 자기 걸 얘기한다면 막 또 밧줄로 차버리겠죠. ถ้าหากว่าเขาพูดอย่างนั้นก็คงจะโดนเขาเตะใช่ไหมครับ 이런 요셉의 고통이나 뭐 갈등 누가 알아주겠습니까? ความทุกข์ลำบากที่โยเซฟเจอในตอนนั้นใครจะมารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง 그때 인간 같으면 ถ้าเป็นคนเราเนี่ยนะครับ 얼마나 형들도 미웠겠습니까? ก็จะต้องรู้สึกเกลียดพวกพี่ชายมากเลย 아니 꿈 얘기했다고 날 이렇게 팔아버리다니. โอ้โหแค่เล่าเรื่องความฝันให้ฟังเนี่ยถึงกับขายเราไปแบบนี้เลยเหรอ 내가 형들 때문에 이렇게 팔려가야 되나? เพราะว่าพวกพี่เนี่ยทำให้เราต้องถูกขายไปอย่างนี้เหรอ 목마른 것도 물 한 모금 먹을 수 없고 กระหายน้ำก็ไม่สามารถดื่มน้ำได้ 신발이 벗겨져도 다시 신발을 신을 수도 없고 맨발로 울면서 이제 끌려가는 รอง 거죠. เท้าจะหลุดจะขาดก็ไม่สามารถใส่รองเท้าได้แล้ว ได้แต่เดินร้องไห้ไปอย่างนั้น 여러분은 만약에 주위 사람들이 여러분을 그
그렇게 무시하고 끌고 간다면 ถ้าหากว่าคนรอบๆตัวพวกคุณเนี่ยดูถูกเราแบบนั้นลากเราไปแบบ 여러분은 그런 일을 당한다면 เราเจอเรื่องแบบนี้ลักษณะนี้ 주위 사람들을 향해서 그렇게 여러분을 버리고 무시하는 사람을 향해서 어떤 마음을 갖겠습니까? เราจะมีใจยังไงต่อคนที่ดูถูกเราหรือทิ้งเราแบบนั้นครับ 그런 사람을 진짜 마음으로 사랑할 수 เรา 있겠습니까? จะรักคนเหล่านั้นด้วยใจจริงๆได้หรือเปล่าครับ 자, 요셉과 우리가 다른 점이 바로 그런 점이죠. แล้วแน่นอนว่านั่นคือจุดที่แตกต่างระหว่างเรากับโยเซฟ 우리 인간이 가지고 있는 마음하고요. ใจที่มนุษย์เรามี 예수님이 가지고 있는 마음은 กับใจที่พระเยซูมี 그런 부분이 큰 차이가 있습니다. นั่นก็คือจุดที่แตกต่างมากเลยครับ 우리 인간은 누가 무시하고 짓밟으면 คนเราเนี่ยถ้าหากว่ามีใครบางคนดูถูกหรือเหยียบย่ำ 무척 미워합니다. ก็จะเกลียดมากเลย 무척 원망합니다. ก็จะบ่นมากเลยครับ 왜 그럴까요? เพราะอะไรครับ 많은 사람들은 คนมาก 변명합니다. มายก็จะแก้ตัว 자가 나를 그렇게 무시할 수 있어? โอ้ยดูสิเขาดูถูกผมขนาดเนี้ย 그리고 싸웁니다. แล้วก็ทะเลาะครับ 왜 싸우고 서로 미워하고 ทำ 원망하겠습니까? ไมถึงได้ทะเลาะทำไมถึงได้บ่นและเกลียดกันครับ 반대로 요셉은 형들에게 그렇게 미움을 당하고 ในทางตรงกันข้ามโยเซฟก็ถูกพวกพี่ชายเกลียดแบบนั้น 이렇게 큰 고통을 당합니다. แล้วเจอกับความทุกข์ลำบากแบบนี้ 결국에는 보디발의 집에 가서 สุดท้ายแล้วเมื่อตอนที่ไปที่บ้านของโปติฟา 보디발 안에 간음한 것도 아닌데 เขาเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ไปร่วมหลับนอนหรือไปร่วมประเวณีภรรยาของโปติฟา 누명을 쓰고 แต่ถูกใส่ร้าย 감옥에까지 갑니다. แล้วไปติดคุกอีกครับ 여러분 같으면 누명을 쓰고 감옥에 간다면 ถ้าหากว่าพวกคุณจะต้องถูกใส่ร้ายและติดคุก 누명을 씌운 사람을 얼마나 คุณจะ 미워하겠습니까? เกลียดคนที่ใส่ร้ายเราแบบนั้นขนาดไหนครับ 그러나 요셉은요 แต่ถ้าเป็นโยเซฟ 이런 일을 당하는데 โยเซฟเจอเรื่องเหล่านี้ครับ 형들을 향한 미움이 있었을까요? 없었을까요? แล้วเขาจะมีความเกลียดพวกพี่ชายเกิดขึ้นไหมครับ 형들 때문에 결국에 감옥까지 갑니다. สุดท้ายแล้วเขาต้องไปอยู่ในคุกแบบนั้นเพราะพวกพี่ชายนั่นแหละครับ 그때 인간 같으면 ถ้าเป็นปกติมนุษย์เราเนี่ย 분명히 미워할 겁니다. ก็จะต้องเกลียดแน่ๆครับ 근데 요셉은 형들을 미워했을까요? แล้วโยเซฟล่ะครับเขาได้เกลียดพี่ชายหรือเปล่าครับ 요셉은 형들을 미워할 수 없었습니다. ตอนนั้นโยเซฟเขาไม่สามารถเกลียดพี่ได้เลย 왜요? เพราะอะไรหรอครับ 이게 중요합니다. นี่คือสิ่งที่สำคัญ 왜 요셉은 형들을 미워할 수 없었을까요? ทำไมโยเซฟจึงไม่สามารถเกลียดพวกพี่ได้ 반대로 우리는 누구에게 미움을 당한다라 멸시를 당하고 누구 때문에 어려움을 당할 때 왜 서로 미워할까요? ในทางตรงกันข้ามเมื่อพวกเราเจอความยากลำบากเจอใครบางคนใส่ร้ายใครเกลียด เราก็จะรู้สึกเกลียดคนนั้นมากเพราะอะไรล่ะครับ 그 이유가 중요합니다. นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่สำคัญมากครับ 여러분 성경을 그냥 역사책으로나 뭐 옛날 이야기로 생각하지 마십시오. อย่าคิดว่าพระคัมภีร์เล่มนี้เนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่หนังสือประวัติศาสตร์หนังสือโบราณเล่มหนึ่งครับ 우리가 왜 성경을 보야 됩니까? ทำไมเราจึงอ่านพระคัมภีร์เล่มนี้ล่ะ 왜 우리가 말씀을 들어야 됩니까? ทำไมเราจึงมานั่งฟังพระคัมภีร์เล่มนี้ล่ะครับ 만약에 요셉에게 ถ้าหากว่าโยเซฟ 꿈이 없었다면 เขาไม่มีความฝัน 믿음이 없고 약속이 없었다면 ถ้าเขาไม่มีความเชื่อหรือไม่มีสัญญาอะไรเลย 형들이 그렇게 자기를 팔아버리고 เมื่อตอนที่พวกพี่ชายขายเขา 누명을 사가지고 감옥에 갔을 ตอนที่ 때 ถูกใส่ร้ายเข้าไปอยู่ในคุก 얼마나 원망스럽고 원통하고 분하겠습니까? ตอนนั้นคงเต็มไปด้วยคำบ่นความแค้นเต็มไปหมดเลยครับ 그러나 요셉의 마음에 แต่ใจของโยเซฟนะตอนนั้น 그런 미움, ไม่ว่าจะเป็นความเกลียด 원망 คำบ่น 이걸 이길 수 있는 힘이 어디 있었을까요? เขามีพลังที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้มาจากไหนหรอครับ 그러나 우리는 왜 서로 미워하고 원망하면서 세상을 살까요? ถ้าเป็นพวกเราทำไมต้องเกลียดกันทำไมต้องมีคำบ่นเยอะแยะมากมายล่ะครับ
쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆนะครับ 요셉은 꿈이 있었습니다. เป็นเพราะว่าโยเซฟนั้นเขามีความฝันครับ 말씀을 믿는 믿음이 เขา 있었습니다. มีใจที่เชื่อครับเชื่อในคำนั้น 왕이 될 거라는 것을 คือ 믿었습니다. เขาเชื่อว่าอ๋อวันหนึ่งฉันจะได้เป็นผู้ปกครองแบบนั้น 그 믿음이 모든 걸 이길 수 있는 힘이 그 믿음 안에 있었습니다. คือพลังทั้งหมดอยู่ในความเชื่อนั้นนี่ 반대로 여러분은 왜 서로 미워합니까? ในทางโน้นข้ามใจของพวกเรามีความเกลียดเรื่อยๆเพราะอะไรล่ะครับ 원망하는 마음, 분한 마음 왜 사라지지 มี 않습니까? คำบ่นหรือความแค้นไม่หายไปเลยเพราะอะไรครับ 마음에 하나님 말씀을 믿지 เพ 않습니다. ราะใจของเราไม่เชื่อพระคำของพระเจ้ากัน 생각만 믿고 있는 거죠. คือมัวแต่เชื่อความคิดอยู่นั่นเอง 자기는 옳은 사람이라고 믿고 있는 거죠. คือคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ถูกต้องอยู่นั่นเองครับ 그러나 말씀 앞에 자기를 쓴다면 แต่ถ้าหากว่าได้เอาตัวเองไปยืนต่อหน้าพระค 그 생각에 끌려가지 않습니다. ำก็คงจะไม่ถูกลากไปตามความ 미움에 끌려가지 않아요. ก็ไม่จำเป็นต้องถูกลากไปตามความเกลียดนั้นเลย 조금 전에 이제 내 간직을 했는데 เมื่อสักครู่ก็มีซิสเตอร์คนหนึ่งออกมาให้คำพยานเช่นนั้น 나는 얼굴이 เขา 못생겼어. ก็พูดถึงเรื่องหน้าตาของเขาว่าหน้าตาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ 누가 나 같은 여자를 사랑하겠나? อ๋อใครจะชอบคนแบบฉันล่ะ 근데 어느 날 어떤 แล้ว 남자가 บอกว่าวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่ง 야, 너 예쁘다. แล้วบอกอุ้ยเธอสวยนะเนี่ย 그 말에 이제 막 자기 몸을 줘버리는 거예요. ก็เริ่มหลงไปกับตรงนั้นแล้วก็สามารถที่จะยอมมอบกายให้ได้ด้วย 믿음을 잃을 때 ตอนที่คนเราสูญเสียสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อ 쉽게 자기 몸을 버려버리는 거예요. แน่นอนว่าเราเองก็ทิ้งกายของเราได้ง่ายมากครับ 내가 못났어도 ถึงแม้อ๋อเราหน้าตาไม่ได้ดีอะไร 난 여자야. เฮ้ยแต่เราเป็นผู้หญิงคน 내 몸을 함부로 그렇게 쓸 수 있겠나? โอ้ยเราจะใช้ร่างกายแบบนี้ง่าย ๆ ได้อย่างไร 믿음을 가지고 있다면 ถ้าหากว่ามีความเชื่ออยู่ 그 생각에 끌려가지 ก็ค 않아요. งไม่ถูกลากไปตามความคิดนั้น 야, 내가 이렇게 미운데 โอ้ยเราน่าเกลียดแบบเนี้ย 안경 쓰면 더 미웃게 보이지. ถ้าหากว่าใส่แว่นแบบนี้ โอ้ยิ่งหน้าตาแบบนี้อีกไม่ดีอีก 그래가지고 콘택트 렌즈를 อ๋อ 끼워요. ฉันจะต้องใส่คอนแทคแบบนี้นะ 콘택트 렌즈 비싸요. จริงๆแล้วคอนแทคเลนส์นี่ก็แพงนะครับ 안경보다 훨씬 비싸요. แพงกว่าใช้แว่นแน่ 그래서 이제 예쁘게 보여야 되는 거라요. ๆแล้วก็ต้องทำยังไงให้ตัวเราเองต้องดูสวยขึ้นใช่ไหมครับ 그런데 시간과 마음이 다 빼앗겨서 사는 거예요. ใช้ชีวิตโดยที่ใจของเราเวลาทุกอย่างเนี่ยอยู่กับตรงนั้นถูกแย่งไปหมด 근데 믿음을 갖는 순간 แต่ตอนที่คนเราพอมีความเชื่อ 에이 콘택트 렌즈 없어도 돼. ก็จะโอ้ยไม่ต้องมีก็ได้คอนแทค 안경 써도 อ๋อ 괜찮아. ใส่แว่นไม่เห็นเป็นไรเลย 야, 그 생각 하나 바꾸니까요. เห็นไหมครับพอความคิดตรงนี้เปลี่ยนแค่นิดเดียว 안경집은 부자가 될 거고 ไม่รู้นะครับ คนขายแว่นเนี่ยก็คงจะรวยขึ้นเลยนะฮะ 콘택트 렌즈 하는 ส่วน 거기 คนที่ขายคอนแทคเลนส์เนี่ย 망할 거예요. กลายเป็นว่าเขาเริ่มล้มละลายหรือเปล่านะครับ 생각 하나에 마음이 다 바뀌어집니다. แต่เพียงแค่ความคิดเดียวเนี่ยนะครับใจก็เปลี่ยนเลยครับ 사람들 생각을 엉뚱한 생각에 빠져서 살다가 แต่ 보니까 คนเราเนี่ยมักจะจมอยู่กับความคิดอะไรก็ไม่รู้ที่มันดูเละเทะไปหมดครับ 시간, 돈 다 허비하고 사는 거라요. แล้วไปเสียเวลาเสียเงินเสียอะไรกันไปเยอะแบบฟุ่มเฟือย 믿음을 가지고 있다면 ถ้าหากว่าเรามีความเชื่ออยู่เนี่ยนะครับ 눈이 나쁘든 소경이든 จะหน้าตาจะตาไม่ดี โอ้ จะเป็นคนตาบอด 나는 여자야. แต่ฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง 하나님이 나를 사랑하는 사람을 보내주실 อ๋อ 거야. พระเจ้าจะให้คนที่รักเรา 내가 창녀처럼 살면 되겠나? เราจะใช้ชีวิตเป็นเหมือนกับหญิงขายบริการได้เหรอ 믿음이 있으면 그 생각에서 다 벗어날 수 있는데 ถ้าสมมติว่าเรามีความเชื่อแบบนั้น จริง ๆ มันหลุดพ้นจากความคิดได้ครับ 믿음이 없고 แต่พอ 말씀이 ไม่ 없으니까 มีความเชื่อไม่มีพระเขา 이리 끌려가고 저리 ก็จะ 끌려가고 ถูกลากไปทางนี้ทีทางโน้นที 헛된데 돈을 다 쓰고 시간을 허비하면서 세상을 사는 거예요. แล้วเราก็จะใช้เวลาใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยไปกับอะไรที่จริง ๆ แล้วไม่ได้มีค่า 그러나 요셉은요. แต่ว่าโยเซฟครับ 그렇게 사람들이 미워하고 짓밟고 버린다 해도 ถึงแม้ว่าคนจะเหยียบย่ำจะดูถูก 미움에 끌려가지 않았습니다. เขาไม่ได้ถูกลากไปอยู่ในความเกลียดครับ
두려움에 끌려가지 เขา 않았어요. ไม่ได้ถูกลากไปให้อยู่ในความกลัว 원망에 끌려가지 เขา 않았어요. ไม่ได้ถูกลากไปตามสิ่งที่เรียกว่าคำบ่น 근데 왜 우리는요? พวกเราเนี่ยครับ 그 생각 하나를 받아들이면서 มักจะรับเอาความคิดเหล่านี้เข้ามา 사단의 종이 되어 사는 거예요. แล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่เป็นทาสของมารไป 사단이 제일 두려워하는 사람이 누군 줄 압니까? รู้ไหมครับว่ามารซาตานกลัวอะไรกลัวใคร 믿음을 가진 사람. คนที่มีความเชื่อ 말씀을 믿는 คนที่ 사람. เชื่อในพระค 사단은 우리 인간이 하나님 말씀을 믿지 못하게 하기 위해서 ำมารซาตานพยายามครับที่จะทำให้คนเราเนี่ยไม่เชื่อในพระคำไม่เชื่อในพระเจ้า 하는 생각을 집어넣습니다. มันจึงพยายามใส่ความคิดมากมายให้กับคนเรา 헛된 생각에 빠져가지고 ให้เราไปอยู่กับความคิดที่มันไม่ได้มีอะไรเลย 하는 시간을 허비하고 있습니다. แล้วก็เสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นเยอะมาก 여러분도 여러분의 인생을 한번 다시 깊이 생각해 보십시오. เราเองจะต้องหันกลับมาคิดถึงชีวิตของเรา 뭐 ลึกๆ 때문에 ครับ 우리가 자꾸 헛된 시간, 돈 그렇게 허비하고 세상을 살아야 ทำไม 합니까? เราจะต้องใช้เวลาใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยไปเรื่อยๆในชีวิ 우리 ต 마음에 하나님 말씀을 믿는 믿음을 잃어버렸을 때 เป็นเพราะว่าเราไม่มีความเชื่อหรือเราทำความเชื่อเหล่านี้หล่นหายไปไหนไม่ 헛된 รู้ 생각 속에 끌려서 살아야 되는 ได้แก่ 것입니다. ก็ได้แต่ถูกลากไปตามความคิดที่มันไม่มีค่าอะไรเลยครับ 그 요셉의 삶을 자세히 묵상을 하다 보면요. เมื่อเราลองคิดถึงชีวิตของโยเซฟดูดี 요셉은 진짜 놀라운 사람이에요. ๆจะเห็นว่าโยเซฟนั้นเป็นคนที่น่าสัศจรรย์มาก 지금 형들이 그렇게 미워가지고 ทั้งที่พวกพี่ชายเกลียดเขาขนาดนี้ 구덩이에 던지고 แล้วก็ต้องถูกโยนลงไปในหลุม 팔려가도 แล้วถูกขาย 요셉의 마음에 미움이 조금도 들어올 수 없었습니다. และใจของโยเซฟเนี่ยความเกลียดเข้ามาอยู่ในเขาไม่ได้ 틈이 없었습니다. ไม่มีช่องว่างให้อยู่ครับ 자, 물고기가 살아 있으면요. ถ้าหากว่าปลามันมีชีวิตอยู่ 바다에 짠물 한 방울도 물고기 몸에 들어오지 않습니다. น้ำเค็มในทะเลไม่สามารถที่จะซึมเข้ามาในตัวของเขาเข้าไปในนั้นได้แม้แต่หยดเดียวครับ 근데 언제 그 짠물이 물고기에게 들어오겠어요? แต่น้ำเค็มนั้นมันไหลซึมเข้าไปในกายในร่างข้างในปลาตอนไหนครับ 죽었을 때. เมื่อปลาตัวนั้นตาย 그것처럼 เช่นกันครับ 우리 마음에 말씀이 죽어 있으면 เมื่อตอนที่พระคำตายไปจากใจเรา 정욕이 들어옵니다. ไม่ว่าความลามกก็เข้ามาเต็มเลยครับ 음탕한 마음이 들어옵니다. ความกิเลสตัณหาราคะตัณหาก็เต็มเลย 원망이 ครับ 들어옵니다. คำบ่นก็เข้ามาเต็มเลยครับ 그러나 우리 마음에 말씀이 살아 있으면 แต่ถ้าหากว่าพระคำมันมีชีวิตอยู่ในใจเรา 욕망에 끌려가지 않습니다. ไม่ทำให้ถูกลากไปตามความโลภ 정욕에 끌려가지 않습니다. หรือไม่ถูกลากไปตามราคะตัณหาเรา 요셉이 보디발의 집에 있었을 때 ตอนที่โยเซฟอยู่ที่บ้านของโปติฟา 보디발의 아내가 유혹을 하고 간음하기를 자꾸 간음하려고 ภร 유혹했습니다. รยาของโปติฟาก็เข้าหาเขาเรื่อยๆคิดจะร่วมประเวณีอยากจะเข้าร่วมหลับนอนด้วยเรื่อยๆยั่วเรื่อยๆครับ 근데 왜 요셉이 간음을 할 수 แต่ 없었습니다. ทำไมโยเซฟจึงไม่ไปร่วมหลับนอนแบบนั้นไม่สามารถทำได้เพราะอะไรครับ 약속이 있었습니다. เพราะในใจเขามีสัญญา 꿈이 있었습니다. ในใจเขามีความฝัน 하나님 앞에 เพราะ 있었습니다. เขายืนต่อหน้าพระเจ้าแบบนั้น 내가 하나님 앞에 있는데 โอ้ฉันยืนต่อหน้าพระเจ้าแบบเนี้ย 오늘 แล้ว 간음하면 ถ้าหากว่าฉันใช้ชีวิตร่วมประเวณีอย่างนี้ 하나님이 모르겠습니까? แล้วพระเจ้าจะไม่ทราบงั้นหรอ 근데 어떤 사람이 간음하는 줄 알아요? แต่คนที่ร่วมประเวณีเป็นเพราะอะไรครับ 내가 간음하면 ฉันร่วมประเวณี 남편이 알겠나? โอ้ยสามีก็คงไม่รู้มั้ง 아들도 모를 거야. ลูกก็คงไม่รู้มั้ง 아무도 모를 거야. ไม่มีใครรู้หรอก 그 생각을 믿어요. ก็จะเชื่อ 사람들. อย่างนั้นครับ 내가 이렇게 산다고 해서 ต่อให้ฉันใช้ชีวิตแบบเนี้ย 누가 알겠나? ใครจะไปรู้ 그 생각에 끌려가는 사람들은 คนที่ถูกลากไปตามความคิดแบบนี้ 쉽게 간음을 합니다. ก็จะร่วมประเวณีง่ายมากครับ 근데 하나님을 แต่ 두려워한다면 ถ้าสมมติว่าเขายำเกรงพระเจ้า 간음할 수 없습니다. ก็จะทำให้ใจของเขาร่วมประเวณีไม่ได้ 왜 사람들이 쉽게 간음을 คน 하겠습니까? ร่วมประเวณีง่ายๆเพราะอะไรล่ะ 말씀 마음에 하나님이 ใน 없습니다. ใจไม่ได้มีพระเจ้าอยู่นั่นเอง 하나님이 마음에 ถ้าหากว่า 있다면 พอมีพระเจ้าอยู่เนี่ยนะครับ 어떤 생각에 끌려갈 수 없는 ก็จะไม่ 것입니다. ถูกลากไปตามความคิดเหล่านั้นครับ 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
요셉이 왜 보디발의 아내가 유혹해도 간음할 수 없었습니까? โยเซฟนั้นเขาไม่สามารถร่วมประเวณีได้ถึงแม้จะมีภรรยาของโปรติฟาเข้ามายั่วยวน 약속이 있었고요. เป็นเพราะว่าเขามีสัญญา 꿈이 เขามี 있었습니다. ความฝัน 하나님 앞에 살아가고 เขา 있었습니다. ใช้ชีวิตต่อหน้าพระเจ้าอยู่ 근데 많은 사람들이 คนมากมาย 하나님 보시겠나? ก็จะพระเจ้าจะเห็นหรือเปล่า 하나님 없어. พระเจ้าคงไม่อยู่ละมั้ง 자기 마음껏 세상을 살다가 ก็ 보니까 แล้วก็คงใช้ชีวิตตามใจตัวเองไปเรื่อย 마음대로 죄를 짓고 살면서도 ๆแล้วก็ใช้ชีวิตทำบาปตามใจชอบไปเรื่อยๆครับ 하나님을 두려워하는 마음이 하나도 없는 แล้ว 거예요. ไม่มีใจที่กลัวพระเจ้าเลยครับ 인간의 본분은 뭐라고요? คนเราหน้าที่ของคนเราคืออะไรครับ 여호와를 경외하는 거예요. นั่นก็คือการยำเกรงพระเจ้าครับ 그게 무슨 말이에요? แปลว่าอะไรครับ 두려워하면서 섬기는 거예요. คือใช้ชีวิตยำเกรงพระเจ้าหมายถึงว่ากลัวและเคารพนั่นเองครับ 근데 우리 마음에 두려움이 사라져 버리고 แต่ว่าในใจของเราเนี่ยกลับไม่มีใจที่กลัวคือยำเกรงแบบนั้น 하나님을 무시하는 마음이 มัน 있을 คือ 때 ใจที่ดูถูกพระเจ้านั่นเอง 쉽게 범죄를 합니다. จึงทำให้เรากระทำความผิดบาปง่ายมากครับ 쉽게 원망하고 บ่นกันง่ายครับ 서로 미워하고 แล้วเกลียดกันง่ายครับ 그러나 우리 마음에 하나님이 살아 있다면 ถ้าหัวใจของเรามีพระเจ้าทรงพระชนอยู่ 서로 미워하고 원망하고 절망에 빠질 수 없다는 ก็ 것입니다. ไม่สามารถที่จมในความสิ้นหวังความเกลียดกันได้ครับ 하나님의 말씀은 우리에게 금보다도 귀한데 พระคำของพระเจ้านั้นมีค่ายิ่งกว่าทองค 어떤 보화보다도 귀한 건데 ำมีค่ายิ่งกว่าสิ่งล้ำค่าใด 많은 사람들은 하나님 말씀을 너무 쉽게 버려버리는 거예요. ๆแต่ว่าคนมากมายกลับทิ้งพระคำนี้ของพระเจ้าง่ายมาก 뭘 위해서? เพื่ออะไรครับ 육체의 쾌락을 เพื่อ 위해서, ตัณหาเนื้อหนัง 돈, เพื่อเงิน 명예, 권력을 위해서 เพื่ออำนาจเพื่อตำแหน่ง 쉽게 하나님 말씀 버리고 เรากลับทิ้งพระคำง่ายมากครับ 자기 욕망대로 세상을 살아갑니다. แล้วก็ใช้ชีวิตตามราคาตัณหาของตัวเอง 그렇기 때문에 자기 생각만 믿지 เพราะอย่างนั้นก็จะเชื่อแต่ความคิดของตัวเอง 하나님 말씀이 그를 끌고 가지 못하고 있습니다. ทำให้พระคำของพระเจ้าไม่สามารถที่จะลากเขาไปได้เลยครับ 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 요셉이 이제 팔려서 끌려갑니다. โยเซฟเนี่ยเขาถูกขายไปใช่ไหมครับ 진짜 목마르고 เขาต้องกระหาย 배고프고 น้ำเขาต้องหิว 다리도 아프고 เขาจะต้องปวด 피곤하고 ขาเจ็บขามาก 이걸 누가 알아주겠습니까? ๆ ใครจะมาเข้าใจความรู้สึก 누구에게 เขา 또 물을 달라고 แล้ว 말하겠습니까? เขาจะไปขอน้ำจากใคร 누가 말을 해도 누가 줄 사람이 แล้วต่อ 있습니까? ให้จะไปพูดใครจะให้ 아무도 없었습니다. ไม่มีใครสักคนครับ 근데 그 목마름을 어떻게 แล้ว 이겼겠습니까? เขาจะเอาชนะความกระหายนั้นได้ยังไง 배고픔을 어떻게 이겼겠습니까? ความหิวโหยตรงนั้นเนี่ยเขาจะเอาชนะได้ยังไงครับ 말씀이 있고 꿈이 있으니까. เนื่องจากเขามีพระคำมีความฝัน 배고픈 것도 잃어버렸고요. ความหิวโหยนั้นเขาก็ลืมไปได้ 목마른 것도 잃어버렸고요. ความกระหายน้ำก็หายไปได้ 미운 마음도 사라져 버렸어요. ใจที่เกลียดก็หายไปจากใจนั้นได้ 꿈이 얼마나 놀라운 สิ่ง 것입니까? ที่เรียกว่าความฝันนี้มันยิ่งใหญ่น่าอัศจรรย์มากครับ 말씀의 능력이 얼마나 위대한 พลังของ 것입니까? พระคำเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากครับ 사람들이 이런 하나님의 말씀을 믿지 แต่ 않습니다. ปัญหาคือคนไม่เชื่อในพระคำของพระเจ้า 그냥 목마르면 내 돈 주고 가서 가게 가서 물 한 병 사 먹으면 됐지 อ๋อ 뭐. เราก็หายน้ำเราก็แค่เดินเข้าไปในร้าน แล้วก็เอาเงินซื้อขวดน้ำขวดหนึ่งกินแค่นั้นเอง 그러나 하나님을 의지하는 사람들. แต่สำหรับคนที่พึ่งพาพระเจ้า 자, 성경은 이렇게 พระคัม 기록됐습니다. ภีร์มีบันทึกไว้อย่างนี้ครับ 이사야 55장을 좀 보겠습니다. จะดูในพระคำอิสยาห์บทที่ 55 นิดหนึ่งนะครับ 1, 2, 3절 ข้อ 읽겠습니다. ที่1ถึง3ครับ เชิญทุกคนที่กระหายจงมาถึงน้ำและผู้ที่ไม่มีเงินมาซื้อกินเถิดมาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนมเถิดโดยไม่ต้องเสียเงินเสียค่าทำไมเจ้าจึงใช้เงินของเจ้าเพื่อของซึ่งไม่ใช่อาหาร
และใช้ทรัพยากรซื้อสิ่งซึ่งมิให้อิ่มใจ จงเอาใจใส่ฟังเราและรับประทานของดี และให้ตัวปิติยินดีในไขมันเอียงหูของเจ้าและมาหาเราจงฟังเพื่อจิตวิญญาณของเจ้าจะมีชีวิต และเราจะทำพันธสัญญานิรันดร์กับเจ้า อนุสรณ์ความรักอันมั่นคงแน่นอนของเราต่อดาวิด 2절에 뭐라고 ข้อที่สองบอกว่าอะไรครับ 어찌하여 양식 아닌 걸 위하여 은을 달아주며 배부르지 못할 걸 위하여 수고하네. ทำไมเจ้าจึงใช้เงินของเจ้าเพื่อของซึ่งไม่ใช่อาหาร และใช้ทรัพยากรซื้อสิ่งซึ่งไม่ให้อิ่มใจ 목마를 때 ตอนที่กระหาย 돈을 주고 물을 사 먹는 것처럼 คนเราปกติก็ใช้เงินซื้อน้ำกิน 내가 외로울 때 ตอนที่เรารู้สึกเหงา 애인이 있었으면 좋겠다. อยากจะมีแฟน 하룻밤 애인하고 잤으면 อ๋อ 행복하지. อยากจะไปอยู่กับแฟนคนนั้นสักคืนหนึ่ง 그렇게 되면 목마른 것이 사라집니까? แล้วถามว่าหลังจากนั้นความกระหายนั้นหายไปหรือเปล่าครับ 성경은 뭐랍니까? พระคัมภีร์บอกว่าอย่างไงครับ 왜 양식이 아닌 것을 위해서 은을 ทำไม 달아주냐? เราใช้เงินเพื่อสิ่งซึ่งไม่ใช่อาหารล่ะ 나를 사랑하는 사람 없어. โอ้ยไม่มีใครรักเราเลย 근데 어느 날 어떤 남자가 แล้ 나를 ววันหนึ่ง 사랑한다고 ถ้า 그래. หากว่ามีใครบางคนชอบเรารักเรามีผู้ชายคนหนึ่งชอบ 그래서 하룻밤을 같이 잤어요. แล้วเราก็เข้าไปหาเขาแล้วนอนหลับด้วย 그러면 행복해집니까? ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าเขาจะมีความสุขขึ้นงั้นเหรอครับ 이런 게 은이 아닌 양식이 아닌 것을 위해서 은을 달아주는 겁니다. นั่นก็คือการที่เราใช้เงินเพื่อสิ่งซึ่งไม่ใช่อาหาร 근데 우리는 그렇게 어리석게 살면서도 เรากำลังใช้ชีวิตอย่างโง่เขลาครับ 어리석다고 생각 안 해요. แต่ไม่ได้คิดว่าเป็นสิ่งที่โง่เขลาครับ 더럽게 살면서도 ทั้งที่เราใช้ชีวิตอย่างสกปรก 더럽다고 생각하지 เราก็ไม่ 않습니다. ได้คิดกันว่าสกปรกครับ 하나님 말씀을 다 무시하고 짓밟는 거죠. แล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่เหยียบย่ำและดูถูกพระคำของพระเจ้า 하나님은 พระเจ้า 말씀하십니다. ตรัสบอกครับ 양식 아닌 걸 위해 네가 왜 은을 팔아주냐? ว่าทำไมเจ้าจึงใช้เงินของเจ้าเพื่อซื้อของซึ่งไม่ใช่อาหาร 양식도 아닌데 ทั้งที่มันไม่ใช่อาหาร 왜 네 몸을 함부로 다른 남자에게 주냐? ทำไมเธอจึงนำเอาสิ่งที่เป็นร่างกายของเธอให้กับคนอย่างนี้ง่าย 얼마나 어리석고 악하게 삽니까? ๆ คือใช้ชีวิตอย่างโง่เขลาและชั่วร้ายมากนั่นเอง 근데 어떤 때 우리 영혼이 살아납니까? เมื่อไหร่ครับที่จิตวิญญาณของพวกเราได้ฟื้นขึ้นมา 3절에 뭐라고 그랬어요? ถ้าดูในข้อที่3บอกว่า 말씀의 귀를 기울여라. เอียงหูของเจ้า 그러면 네 영혼이 살아날 것이다. แล้วเพื่อจิตวิญญาณของเจ้าจะมีชีวิต 네 마음에 말씀이 들어오면 ถ้าหากว่าพระคำเข้ามาในใจของเธอ 말씀이 음탕한 마음 다 물리쳐 줄 거야. พระคำเนี่ยก็จะเอาชนะความลามกนั้นให้ 말씀이 네 마음을 살려 줄 พ 거야. ระคำนั้นก็จะช่วยชีวิตจิตใจของเธอ 말씀이 너를 행복하게 해줄 거야. พระคำนั้นก็จะทำให้เธอมีความสุข 육체의 쾌락이 우리를 행복하게 해줍니까? กิเลสตัณหาเนื้อหนังหรอครับที่จะทำให้เรามีความสุข 말씀이 우리를 살려주십니다. พระคำนั้นที่ช่วยชีวิตเรา 우리를 행복하게 ช่วย 해주십니다. ทำให้เรามีความสุขครับ 이게 진리인데 ซึ่งนี่ก็คือสัจจะครับ 사람들이 이 진리를 믿지 แต่ 않습니다. คนไม่เชื่อในสัจจะนี้ 뭐 마약하면 행복해집니까? ก็เลยคิดว่าโอ๊ยถ้าหากว่าเสพยาแล้วอาจจะรู้สึก 뭐 ดีมีความ 게임하면 สุขถ้า 행복해집니까? หากว่าเล่นเกมถึงจะมีความสุข 왜 시간과 돈을 거기에다 다 แล้วก็ไป 허비합니까? เสียเวลาเสียเงินอยู่กับสิ่งนั้นเยอะแยะมากมายครับ 말씀이 우리 마음에 들어오면 ถ้าหากว่าพระคำเข้ามาในใจของเรา 외로움도 다 떠나갑니다. ความเหงาก็จะหายไปได้ 원망스러운 마음, หรือคำบ่น 두려운 마음 หรือความกลัว 다 사라집니다. หายไปจากใจทั้งหมด 왜 그 นะ 하나님을 แต่ 무시합니까? ทำไมเราจึงได้ดูถูกพระเจ้าล่ะครับ 왜 우리는 양식이 아닌 걸 위해 은을 달아주고 ทำไมเราจึง 합니까? ใช้เงินเพื่อสิ่งซึ่งไม่ใช่อาหารล่ะครับ 많은 사람들은 시간을 그렇게 คน 허비합니다. มากมายก็จะเสียเวลาใช้กันไปแบบนั้นเรื่อยๆครับ 저 어제 새벽 1시에 수완나품에 도착했는데 ช่วงเช้ามืดเมื่อวานครับประมาณตีหนึ่งผมก็ได้มาถึงที่สวนภูมิ 깜짝 놀랐어요. แล้วผมก็ตกใจ 막 대학생들인지 막 그
보도블록 있는데 거기에 막 돗자리 까고 막 잠자고 있더라고요 사람들이. ผมไปมาถึงที่สนามบินเนี่ยก็เห็นไม่รู้ว่านักศึกษาหรือเปล่านะครับเห็นวัยรุ่นเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาก็ปูเสื่อปูอะไรอยู่ตามทางอะครับแล้วก็นอนกันอยู่ตรงนั้น 왜요? เพราะอะไรอะ 어제 누가 왔어? เมื่อวานมีใครมาเหรอครับ 여기 우리 저기 영남 갔다 왔던 거기 갔다고 하던데 ได้ 누구지? ได้ยินว่าคนที่ไปยองนำทุนของเรามาเนี่ยก็ไปที่นั่นด้วยใครนะ 이름이 누구지? ไม่แน่ใจว่าเขาคือใครชื่ออะไรจำได้ไหมครับ 차? 차 여기 왔어요? วันนี้ชัดมาไหมครับ 어디 있어요? อยู่ไหมครับ 누가 왔어요? เขาใครมาที่สนามบินเหรอครับ 뭐 보나마나 뭐 K-팝 누가 왔겠지. แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็น K-POP อะไรใครสักคนหนึ่งใน K-POP เนี่ยแหละครับ 아? 하여튼 하여튼 그 K-팝이나 이런 사람 오는 것 같아요. แต่ถ้าผมเดานะครับให้ผมเดาก็คือน่าจะเป็นคนจาก K-POP หรือจากเกาหลีเนี่ยแหละครับ 밤을 새우며 가면서 거기서 โอ้โห 기다리더라고. นอนกันอยู่ตรงนั้นนะครับก็นอนโต้รุ่งกันอยู่ตรงนั้น 근데 우리 형제자매들은 나를 기다립니까? เห็นสมาชิกเราเนี่ยมาต้อนรับผมครับ 없어도 돼요. ไม่ต้องมาก็ได้ใช่ไหมครับไม่มีเลย 야, 내가 K-팝하고 못하죠. ผมสู้ K-POP ไม่ได้ใช่ไหมครับ 세상 사람들은 그런 건 밤을 새워가면서 기다리더라고. ผมคิดในใจโอ้โหคนในโลกเราเนี่ยโอ้โหเรื่องแบบนี้นี่อดหลับอดนอนกันอยู่ตรงสนามบินอย่างเงี้ยได้หมดครับ 근데 우리가 말씀을 그렇게 읽습니까? แล้วปกติเราอ่านพระคำหรือรอคอยพระคำกันแบบนั้นบ้างไหมครับ 말씀을 그렇게 들으려고 합니까? เราอยากจะฟังพระคำแบบนั้นกันบ้างไหมครับ 아니 공항에 여학생들이 가득 차 있는 거예요. ผมสังเกตเนี่ยโอ้โหนักศึกษาหญิงเพียบเลยครับ 뭐 밖에 보도블록에 있고 คือด้านนอกเนี่ยตรงถนนบล็อกตัวหนอนนี่ก็นอนกันอยู่ตรงนั้นนะครับ 안에도 막 2층, 3층에 ข้าง 꽉 ใน 차 เนี่ยชั้น 있어요. 2ชั้น3เต็มเลยครับ K-팝을 1시간 뭐 같이 얘기합니까? ถามว่าแล้วถ้ารออย่างนั้นเนี่ยได้นั่งคุยกับเขาชั่วโมงหนึ่งตรงนั้นเหรอครับ 자기 앞에 1초나 2초나 지나갈 ผม 텐데 คิดว่าได้เห็นหน้าประมาณวิ2 วิผ่านไปแค่เนี้ยครับ 밤새도 기다려요. แต่รอกันได้ทั้งคืนนะครับ 세상의 사람들도 저렇게 자기 좋아하는 사람을 위해서 그렇게 희생하는데 ขนาดคนบนโลกเนี้ยครับเพื่อคนที่เขาชอบหรือสิ่งที่เขารอคอยเนี่ยโอ้โหขนาดนี้เลย 근데 우리는 말씀을 그렇게 แต่ 기다리는 กับพวกเราเนี่ยพระคำเราเคยรอคอยแบบนั้นไหมครับ 말씀을 우리가 그렇게 기다리지 않으니까 เราไม่เคยรอคอยพระคำกันแบบนั้นนะครับ 유혹을 이길 수 있습니까? แล้วเราจะเอาชนะสิ่งยั่วยวนยังไงดี 두려움을 이길 수 หรือ 있습니까? เราจะเอาชนะความกลัวยังไงดี 미움을 ครับ 이길 수 เราจะ 있습니까? เอาชนะความเกลียดกันยังไงดีครับ 여러분 마음에 말씀을 그렇게 기다린다면 ถ้าหากว่าใจของพวกคุณรอคอยพระคำกันแบบนั้น 미움 เนี่ย 다 이길 수 โอ้ 있습니다. ความเกลียดนี่คุณเอาชนะหมดแหละครับ 음탕한 마음 다 이길 수 ใจที่ลา 있습니다. มกเหรอครับเอาชนะหมดแหละครับ 뭘 우리가 기다리고 있습니까? แล้วรอคอยอะไรกันนะครับ 육체의 쾌락 คือราคาตัณหากันไม่ใช่เหรอครับ 그런 걸 위해서 온 마음을 แล้ว 쓰니까 เราก็ทุ่มใจเพื่อสิ่งเหล่านี้เต็มไปหมดเลย 결국에 시간이 เมื่อ 지나가도 เวลาผ่านไปครับ 변하는 거 없고 ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนดีขึ้นเลย 타락할 수밖에 มีแต่ 없습니다. เสื่อมทรามมากขึ้นทุกวัน 결국에는 사단의 종이 되어버리는 สุดท้ายก็ก 것입니다. ลายเป็นทาสของมาสตาร์ในที่สุดด้วยซ้ำ 그렇게 살아가는 게 얼마나 거짓된 것입니까? ใช้ชีวิตไปแบบนั้นมันเป็นสิ่งที่มุสาเราขนาดไหน 근데 그게 거짓됐다고 แต่เรา 믿습니까? เชื่อกันไหมว่ามันคือชีวิตที่มุสา 어제 그렇게 공항에서 K-팝을 기다리는 그 젊은 사람들이 คนหนุ่มสาวมากมายที่กำลังรอดารากันอยู่ตรงสนามบินเมื่อวาน 그게 거짓됐다고 믿습니까? เชื่อไหมครับว่าวันนึงสุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งมุสาเท่านั้นเอง 절대로 믿지 않습니다. คงไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
자기가 그렇게 생각하는 게 옳다고 믿고 ก็คงจะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง 시간, 돈을 거기다 다 쓰는 거예요. แล้วก็ทุ่มเงินทุ่มเวลากับตรงนั้นเยอะแยะมากมายครับ 엄마 아빠들은 얼마나 마음이 아프겠습니까? ไม่รู้นะครับคุณพ่อคุณแม่ของพวกเขาจะคิดกันยังไงจะปวดร้าวกัน 아니, แค่ 자기 ไหน 엄마 아빠는 밖에 나갔다 와도 기다리지 않은데 คุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ยออกไปข้างนอกทำงานกลับมาไม่มีใครรอแบบนี้ K-팝을 그렇게 기다립니까? แต่ถ้าเป็นเคป๊อปคงไปนั่งรอกันแบบสุดยอดเลย 그게 행복입니까? แล้วนั่นคือความสุขแล้ว 그게 จริงหรือเปล่า 즐거움입니까? มันสนุกแล้วหรือเปล่า 우리 인간들이 그렇게 세상을 살아갑니다. แต่คนเราเลือกที่จะใช้ชีวิตกันแบบนั้น 그러니까 자기 몸이 창녀처럼 세상을 살고 짓밟히고 그러는데도 หลายครั้งที่ชีวิตของคนเราร่างกายของคนเราปล่อยให้ไปปล่อยตามเนื้อตามตัวไปอย่างนั้นไปปล่อยกายไปอย่างนั้น 그게 진짜 거짓된 걸 믿지 แต่ 않아요. ไม่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งมุสาเรา 그러나 요셉은 왜 함부로 범죄할 수 없었습니까? โยเซฟเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นทำการกระทำความบาปเหล่านั้นได้ง่ายๆเพราะอะไรครับ 자, 우리가 성경을 자세히 ถ้าเรา 한번 ดูในพระคัมภีร์นะครับ 자, 39장 ปฐมกาลบทที่ 39 นะครับ 9절 10절 읽겠습니다. ข้อที่ 9 และข้อที่ 10 ครับ ในบ้านนี้นายก็ไม่ใหญ่กว่าข้าพเจ้า นายไม่ได้หวงสิ่งใดจากข้าพเจ้า ยกเสียแต่ตัวท่าน เพราะเป็นภรรยาของนาย ข้าพเจ้าจะทำความผิดใหญ่หลวงนี้ อันเป็นบาปต่อพระเจ้าได้อย่างไรได้ แม้นางชวนโยเซฟวันแล้ววันเล่า โยเซฟก็ไม่ยอมนอนกับนางหรืออยู่ด้วยกัน 여기에 무슨 말이 중요해요? ตรงนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญครับ 어찌 큰 악을 하나님께 득죄하리까? บอกว่าข้าพเจ้าจะทำความผิดใหญ่หลวงนี้ อันเป็นบาปต่อพระเจ้าอย่างไร 이게 무슨 ได้ 말이에요? แปลว่าอะไรครับ 간음할 수 있어도 แม้จะล่วงประเวณีได้ 하나님을 두려워하면 แต่ถ้ายำเกรงพระเจ้า 간음할 수 없다는 ก็ 얘기죠. ล่วงประเวณีไม่ได้ใช่ไหมครับ 근데 왜 우리는 쉽게 간음합니까? แต่ถ้าเป็นเราจะล่วงประเวณีง่ายๆเพราะอะไร 하나님을 무시하는 거라. นั่นเป็นเพราะเรากำลังดูถูกพระเจ้า 하나님 보시겠나? เพราะพระเจ้าไม่เห็นหรอก 이렇게 사는 게 뭐 ใช้ชีวิต 즐거움이지. แบบนี้ไม่เห็นเป็นไรก็สนุกดี 뭐 내가 하나님을 경외할 필요가 뭐가 ต้อง 있어? ไม่จำเป็นต้องไปกลัวอะไรพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าอะไรหรอก 요셉이 그런 유혹을 이길 수 있었던 것은 ที่โยเซฟนั้นเขาสามารถเอาชนะสิ่งยั่วยวนแบบนี้ได้ 하나님을 두려워했습니다. ก็เพราะว่าเขากลัวพระเจ้า 말씀을 믿었습니다. เขาเชื่อในพระคำครับ 꿈이 있었습니다. เขามีความฝันแบบนั้น 근데 많은 사람들은 คนมากมาย 꿈도 없고 ไม่มีทั้งความฝัน 말씀도 안 ไม่ 믿고 ไม่เชื่อทั้งพระค 하나님을 두려워하는 마음도 없고 ำไม่มีใจที่ยำเกรงพระเจ้า 자기 마음대로 세상을 사는 ก็ได้ 거예요. แต่ใช้ชีวิตตามใจตัวเองไป 뭐 เรื่ 이렇게 อย 사는 게 뭐가 잘못이냐? แล้วก็จะบอกว่าใช้ชีวิตแบบนี้ผิดตรงไหน 그러면서도 오히려 큰 소리 치고 แล้วถึงแม้ใช้ชีวิตแบบนั้นก็จะสามารถตะโกนเสียงดังมากครับ 내가 뭐 잘못했어요? โอ้ผมผิดตรงไหนล่ะ 부끄러워하지도 않아요. แล้วก็คงไม่ได้อายอะไร 그러나 요셉은요 ถ้าเป็นโยเซฟครับ 그렇게 살 수 없었던 เขา 것은 ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนั้นได้ 하나님이 마음에 있었습니다. เพราะว่าพระเจ้าอยู่ในใจของเขา 꿈이 있었습니다. เพราะว่ามีความฝันครับ 그 사람을 하나님이 지켜주십니다. แล้วพระเจ้าก็คอยปกป้องคนคน 그 นั้น 사람에게 미움을 이길 수 있는 힘을 พระเจ้า 줍니다. คอยให้กำลังแก่คนนั้นเพื่อเอาชนะ 그 ความผิด 사람에게 유혹을 이길 수 있는 힘을 ให้ 주니까 กำลังเพื่อจะเอาชนะสิ่งยั่วยวน 타락할 수 없는 เขา 겁니다. จึงไม่เสื่อมทรามไป 근데 왜 우리가 쉽게 พ 타락합니까? วกเราเสื่อมทรามกันง่ายเพราะอะไร 하나님에게서 그 힘을 공급을 못 เพราะ 받으니까 ว่าเราไม่ได้รับกำลังต่อมาจากพระเจ้า 유혹을 이길 만한 힘이 없는 거죠. จึงไม่มีพลังพอที่จะเอาชนะสิ่งยั่วยวนในใจเรา 우리 마음속에 하나님의 말씀을 믿는 믿음이 사라지니까 พอใจของเราใจที่เชื่อในพระเจ้าหายไป 사단의 놀이개감이 되는 ก็ 것입니다. กลายเป็นเหมือนของเล่นเป็นตัวตลกให้กับ 야, 가늠하면 행복해. โอ้ยเนี่ยร่วมบุญนี่แบบเนี้ยทำอย่างเงี้ย 우리는 그 생각 มีความสุข 믿고 แล้วเราก็ไปตาม 내 인생 다 허비하고 เชื่ออย่างนั้นแล้วก็เสียเวลา 결국에 ทั้งหมด 다 짓밟히고 버리고 สุด 사는데 ท้ายเราก็ถูกเหยียบย่ำถูกทิ้งไปเรื่อยๆครับ 그걸 볼 만한
눈이 แต่ 없습니다. ก็ไม่มีตาที่จะเห็นสิ่งนั้น 소경처럼 세상을 살아가고 있습니다. กำลังใช้ชีวิตเหมือนคนตาบอดกันอยู่ 그러나 하나님을 믿는 믿음을 가진 사람들은 สำหรับคนที่มีใจที่ได้เชื่อในพระเจ้า 그걸 볼 만한 눈이 있어서 ก็จะมีตาที่จะเห็นสิ่งเหล่านั้น 자기 진짜 어리석고 악한 것을 발견하면서 แล้วก็จะพบเห็นความโง่เขลาและความชั่วร้ายของตัวเอง 하나님께 무릎을 꿇고 ได้แต่คุกเข่าลงต่อหน้าพระ 나를 เจ้า 불쌍히 여겨달라고 하나님께 부탁을 แล้ว 합니다. ก็ได้แต่ขอร้องกับพระเจ้าว่าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา 그러면 하나님은 그 기도를 들어주시고 พระเจ้าก็ได้แต่ฟังคำอธิษฐาน 우리를 그 유혹을 이길 수 있도록 힘을 แล้ว 주십니다. ก็ให้กำลังแก่เราเพื่อที่จะเอาชนะสิ่งยั่วยวนเหล่านั้น 그러나 우리는 많은 사람들에게 하나님께 무릎을 꿇고 기도하지도 แต่ 않습니다. คนมากมายไม่ยอมคุกเข่าลงและอธิษฐานกับพระเจ้าแบบนั้น 우리가 기도하면 ถ้าหากว่าเราอธิษฐาน 하늘이 들썩들썩합니다. เพราะฉะนั้นที่ฟ้าสวรรค์เนี่ยมันก็จะเคลื่อนไปมาครับ 우리 기도를 하나님 들어주고 싶으신 พ 거예요. ระเจ้าเนี่ยอยากฟังคำอธิษฐานของเรามาก 우리를 인도해주고 이끌어주고 사랑하고 อยาก 계십니다. จะนำเราและรักเรามาก 그러나 많은 사람들이 하나님을 짓밟고 세상을 살아가고 แต่คน 있습니다. มากมายกับเลือกที่จะใช้ชีวิตเหยียบย่ำพระเจ้าครับ 목사님 이번 우리 선교사 모임에 이렇게 ครั้ง 말씀하셨어요. นี้เมื่อตอนที่ไปที่เกาหลีเนี่ยอาจารย์ก็ได้พูดในช่วงประชุมมิชชันนารีว่า 이 세상 인구가 몇 명입니까? โลกของเรามีประชากรกี่คนครับ 이 세계 โลกของเราเนี่ยนะครับ 몇 명이에요? 볼라? มีประชากรจำนวนเท่าไหร่ครับพอลล่า 제팔란. 이야. 7,000 ล้านโอ้โห 제팔란 콘 이렇게 말할 때 2명 더 태어났어요. แต่ตอนที่บอกว่า 7,000 ล้านคนเนี่ยเกิดเพิ่มมา2 คนแล้วครับ 틀렸어요. แสดงว่าผิดนะครับตอบผิด 목사님 이렇게 말씀하시죠. อาจารย์พูดอย่างนี้กับพวกเรานะครับ 그러시면서 뭐라고 하시냐면 แล้วอาจารย์ก็บอกว่า 이렇게 많은 사람이 살고 있지만 มีคนมากมายอยู่ในโลกนี้ขนาดนี้ 하나님의 눈은 어디에 있습니까? แต่รู้ไหมว่าตาของพระเจ้าเนี่ยมองไปที่ไหนสนใจที่ไหน 박옥수 그러더라고요. อาจารย์ก็บอกพักออกซูไง 여러분도 여러분의 이름을 넣으십시오. ถ้าอย่างนั้นเราล่ะครับก็ใส่ชื่อของเราใช่ไหมครับ 하나님이 눈이 나를 향하고 있습니다. ตาของพระเจ้าเนี่ยมองมาที่เราครับ 범죄예요? และอย่างนี้เราจะไปทำบาปอะไรดีครับ 간음해요? เราจะไปล่วงประเวณีที่ไหนดีครับ 경찰이 보고 있는데 สมมุติว่าตำรวจกำลังดูมองเราอยู่ 도둑질 할래요? เราจะไปยืนขโมยเหรอครับ 미쳤죠. คงบ้าไปแล้วใช่ไหมครับ 경찰이 보고 있는데 간음을 아니 도둑질을 한다면 ถ้าหากว่าตำรวจยืนมองเราอยู่แล้วเราก็ยืนขโมยตรงนั้น 감옥에 가겠다는 거죠. ก็หมายความว่าเราอยากติดคุกใช่ไหมครับ 그것처럼 ก็เหมือนอย่างนั้นเลย 왜 우리가 간음합니까? ทำไมเราจึงใช้ชีวิตโดยที่ล่วงประเวณี 하나님이 보고 있다고 안 믿어요. เพราะเราไม่เชื่อกันว่าพระเจ้ามองเราอยู่ 그러니까 감옥에 가죠. อ้าวถ้าอย่างนั้นก็เลยไปติดคุกอยู่ 그러니까 ตรง 어둠 นั้น 속에 살지요. เราก็เลยไปจมอยู่ในความมืดกันอยู่อย่างนั้น 하나님이 나를 보고 계신다고 ถ้าเรา 믿는다면 เชื่อว่าพระเจ้ามองเราอยู่ 매일 간음합니까? เราจะไปล่วงประเวณีอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆทุก 매일 วัน 도둑질합니까? หรือจะไปขโมยอยู่อย่างนั้นตลอดล่ะครับ 왜 우리가 매일 간음하고 도둑질하고 어두움 가운데 ทำไม 삽니까? พวกเราจึงได้แต่ใช้ชีวิตล่วงประเวณีขโมยแบบนั้นอยู่ในความมืดไปเรื่อยๆล่ะครับ 하나님이 보고 있다고 안 เพราะ 믿습니다. ว่าไม่เชื่อว่าพระเจ้ามองดูเราอยู่ 하나님이 나를 보고 계신다. พระเจ้าเนี่ยมองดูที่เราครับ 마음대로 살아요? แล้วเราจะใช้ชีวิตตามใจไปอย่างนั้นได้อย่างไร 매일 간음하고 และใช้ชีวิต 게임하고 ลวงประเวณีหรือเล่นเกมแบบนั้นไปทั้งวัน 내 마음대로 살 수 있습니까? ใช้ชีวิตตามใจอยู่อย่างนั้นได้อย่างไรล่ะครับ 왜 사람들이 자기 마음대로 삽니까? ทำไมคนเราจึงใช้ชีวิตตามใจตัวเองล่ะครับ 하나님이 어디 있어? เพราะมักจะคิดว่าไหนอะพระเจ้าไม่เห็นอยู่ 하나님 안 보셔? พระเจ้าไม่เห็นอะไรหรอกมั้ง 마음에서 자기 생각을 믿는 마음이 무척 강해요. ก็จะมีใจที่เชื่อในความคิดของตัวเองมากครับ 하나님은 우리를 왕으로 พ 세워주셨어요. ระเจ้าเนี่ยได้ตั้งให้เราเป็นกษัตริย์ครับ 그걸 믿는다면 ถ้าเราเชื่ออย่างนั้น 누가 나 무시한다고 해서 ต่อให้ใครมาดูถูกเรา 화가 나요? เราจะโกรธเขาหรอครับ 서로 싸웁니까? แล้วเราจะไปทะเลาะกับเขาหรอครับ 그럴 수 없죠. ก็คงไม่ใช่ 하나님이 나를
왕으로 세워 주셨다. พระเจ้าเนี่ยได้ตั้งเราให้เป็นกษัตริย์ 내가 이 세상에 가장 위대한 사람이야. หมายถึงเราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้นั่นเอง 내가 하나님의 최고의 하나님의 종이야. เพราะเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ยอดเยี่ยมที่สุด 그걸 믿는다면 ถ้าหากว่าเชื่ออย่างนั้น 오늘 하루 굶었다고 ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราอดวันหนึ่ง 하나님 แล้ว 원망하겠습니까? เราจะบ่นพระเจ้าเหรอครับ 절망하겠습니까? แล้วเราจะสิ้นหวังเหรอครับ 왜 우리는 쉽게 절망합니까? ทำไมพวกเราจึงได้สิ้นหวังง่าย 쉽게 왜 ๆ 원망합니까? ทำไมเราจึงบ่นง่ายๆล่ะครับ 하나님이 나를 최고의 하나님의 종으로 세워 놓으셨다고 안 믿어요. เพราะไม่เชื่อว่าพระเจ้าได้ตั้งเราให้เป็นคนของพระเจ้าที่ยอดเยี่ยมที่สุด 하나님의 말씀을 무시한다는 เพราะว่าเรา 겁니다. ไปดูถูกคำของพระเจ้าอยู่ 자, 중요한 건 우리 마음에 뭐 어떤 마음이 형성이 สิ่งที่ 됐습니까? สำคัญคือเรามีใจอะไรกัน 하나님 말씀은 다 버려버리고 คือเราชอบทิ้งคำของพระเจ้า 자기 생각만 믿어요. แล้วไปเชื่อแต่ความคิดของตัวเอง 내가 오늘 วัน 가늠했고 นี้โอ้โหเราโลภ 내가 이렇게 악하게 เราใช้ชีวิตชั่ว 살았는데 ร้ายแบบนี้ 하나님이 날 ถ้าอย่างนี้ 사랑할까? พระเจ้ารักเราไหม 에이 사랑 안 해. โอ้พระเจ้าก็คงไม่รักเรา 모든 걸 자기가 그냥 결정해요. แล้วทุกอย่างก็จะตัดสินอย่างนั้นเองครับ 자, 요셉은 그렇게 형들에게 미움을 받았습니다. โยเซฟเขาก็ถูกพวกพี่ชายเกลียดแบบนี้ครับ 버림을 ถูกทิ้ง 당했습니다. แบบนี้ครับ 형들 때문에 감옥도 갔고요. ได้ไปอยู่ในคุกเพราะพวกพี่ชายด้วย 보디발의 아내 때문에 감옥에 갔어요. เข้าไปอยู่ในคุกเพราะว่าภรรยาของโปติฟา 근데 우리 성경을 읽어봅시다. ถ้าเราลองอ่านดูในพระคัมภีร์นะครับ 창세기 50장 읽겠습니다. ในปฐมกาลบทที่ 50 ครับ 자, 15절. ข้อที่ 15 นะครับ เมื่อพวกพี่ชายของโยเซฟเห็นว่าบิดาสิ้นชีวิตแล้ว จึงพูดว่าน่ากลัวโยเซฟจะชังพวกเรา และจะแก้แค้นเพราะการประทุษร้ายที่พวกเราเคยกระทำแก่เขา 요셉의 마음에 형들을 미워하는 마음이 있어요, 없어요? ใจของโยเซฟนั้นมีใจที่เกลียดพวกพี่ชายหรือเปล่าครับ 없어요. ไม่ได้มีใช่ไหมครับ 근데 형들은 แต่พวกพี่ชาย 우리가 요셉을 팔고 버렸는데 กลับคิดว่าโอ้ยเราขายแล้วก็ทิ้งโยเซฟไป 우리를 미워할 ค 거야. งจะต้องเกลียดเราแน่ๆเลย 그 원수를 원한을 갚을 거야. คงจะต้องแก้แค้นพวก 이 เราแน่ 생각 속에 빠져 있는 거예요. ก็จมอยู่กับความคิดนี้ครับ 근데 요셉은요, แต่ในความเป็นจริงคือโยเซฟ 미워하지 않았습니다. ไม่ได้เกลียดอยู่ครับ 형들에게 원한을 갚으려는 생각이 ไม่ได้มีใจ 없습니다. อยากจะแก้แค้นอะไรพวกพี่ชายครับ 근데 이걸 요셉 형들이 믿습니까? แต่พวกพี่ชายของโยเซฟเชื่อหรือเปล่าล่ะครับ 안 믿고 있습니다. ก็ไม่ได้เชื่ออย่างนั้นนี่ครับ 결국에 요셉의 형들은 สุดท้ายพวกพี่ชายโยเซฟ 말씀 무시하고 ก็ได้แต่ดูถูกคำพระ 자기 คำ 생각만 믿고 있습니다. แล้วก็เชื่อแต่ความคิดของตัวเอง 우리 인간의 문제가 어디가 ปัญหาของ 있겠습니까? คนเราคืออะไรรู้ไหมครับ 내가 이렇게 악하게 살았는데 โอ้ยเราใช้ชีวิตมาอย่างนี้ชั่วร้ายอย่างนี้ 하나님이 날 อย่างนี้พระ 사용하겠나? เจ้าจะใช้ฉันหรือเปล่านะ 내가 이렇게 โอ้ย 게으르고 อย่างนี้เราขี้เกียจแบบ 내가 นี้ 이렇게 악한데 หรือเราเป็นคนอย่างนี้ 하나님이 날 사랑하겠나? อย่างนี้พระเจ้าจะรักเราหรือเปล่า 그 นะ 생각을 믿지 เรามักจะเชื่อความคิดเหล่านี้ครับ 말씀 안 เรา 믿습니다. ไม่เชื่อพระคำกัน 하나님은 악한 자에게도 인자롭다고 말씀하셨습니다. พระเจ้าเนี่ยบอกได้ในพระคำบอกว่าพระเจ้าทรงเมตตาแก่คนที่ชั่วร้ายด้วยครับ 근데 우리는 이 말씀 안 믿죠. แต่พวกเราเนี่ยไม่เชื่ออย่างนั้นครับ 내가 이렇게 악하게 사는데 อ๋อถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตชั่วร้ายแบบนี้ 하나님이 날 อย่าง 사랑하겠나? นี้แล้วพระเจ้าจะรักเราอย่างไง 그 생각을 믿는 거 เราก็จะเชื่อความคิดอย่างนี้ 가장 악한 겁니다. ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ชั่วร้ายมากครับ 지금 형들이 요셉을 미워하고 버렸기 때문에 두려움 속에 빠졌습니까? พวกพี่ชายเนี่ยครับเขาอยู่ในจมอยู่ในความกลัวความเกลียดเหล่านี้เพราะอะไรล่ะครับเพราะเขาทิ้งโยเซฟอย่างนั้นเหรอครับ 아니에요. เปล่าครับ 형들이 요셉을 버렸다 해도 ถึงแม้ว่าพวกพี่ชายทิ้งโยเซฟไปนะครับ 요셉은 형들을 미워하지 않았습니다. โยเซฟเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกลียดอะไรพวกพี่เลยครับ 근데 요셉의 마음을 안 믿는 거예요. แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อใน
สิ่งที่โยเซฟ 요셉의 마음을 본 적이 ไม่เคยได้ 없으니까 เห็นจิตใจของโยเซฟจริง 생각에 끌려서 ๆจึงได้จะถูกลากไปตามความคิด 두려움 속에 살아가고 และ 있습니다. ใช้ชีวิตอยู่ในความกลัวอยู่ 많은 사람들이 세상을 이렇게 세상을 지금 살아가고 있습니다. คนมากมายกำลังใช้ชีวิตกันไปแบบนี้ในโลก 하나님의 마음을 전혀 보지 못하고 คือไม่เห็นจิตใจของพระเจ้าอะไรเลยสักนิดเดียว 자기 생각만 믿고 세상을 살기 แล้วก็ใช้ชีวิต 때문에 โดยที่เชื่อแต่ความคิดของตัวเองอยู่อย่างนั้น 사단에게 종이 되어서 세상을 살아가고 있는 ซึ่ง 것입니다. นั่นก็คือใช้ชีวิตโดยที่เป็นทาสของมารซาตานอยู่ครับ 여러분들이 진짜 이런 성경 말씀 앞에 나를 정확히 발견해야 되는 ทุก 것입니다. ท่านจะต้องพบเจอตัวเองต่อหน้าพระคำอย่างชัดเจนครับ 요셉은 형들을 미워하지 않았습니다. โยเซฟไม่ได้เกลียดพวกพี่ชาย 그들을 저주하지 ไม่ 않았습니다. ได้สาปแช่งพวกเขาเลยครับ 단지 하나님이 그런 죄를 허락한 것은 ที่พระเจ้าได้อนุญาตให้เกิดกระทำผิดแบบนี้ขึ้นมา 긍휼 앞에 무릎을 꿇기를 원했을 ก็เพื่อให้พวกเขาอยาก 뿐이었습니다. ให้พวกเขาได้ก้มคุกเข่าลงต่อหน้าความเมตตากรุณาของพระ 그런 เจ้า 것처럼 เช่นเดียวกันครับ 우리가 어떤 범죄를 했다 해도 ถึงแม้ว่าเราจะกระทำความผิดบาปอะไร 우리를 저주할 수 없습니다. พระเจ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสาปแช่งเรา 왜요? เพราะอะไรครับ 내가 받아야 될 그 เพราะ 저주 ว่าการสาปแช่งที่เรารับเนี่ย 예수님이 받으셨습니다. เป็นสิ่งที่พระเยซูรับไปแล้ว 그래서 하나님은 우리를 저주할 수 จ 없습니다. ริงๆแล้วพระเจ้าไม่สามารถสาปแช่งเราได้ 자, 요한복음 3장을 ถ้าเราดู 보겠습니다. ในพระคำยอห์นบทที่3ครับ 3장 16절부터 บทที่3ตั้งแต่ข้อที่16ครับ 19절까지 읽겠습니다. บทที่3ข้อที่16ถึง19นะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลกมิใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้นผู้ที่วางใจในพระบุตรก็ไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษส่วนผู้ที่มิได้วางใจก็ต้องถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้วางใจในพระนามพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าหลักการพิพากษามีอย่างนี้คือความสว่างได้เข้ามาในโลกแล้วแต่มนุษย์ได้รักความมืดมากกว่าความรักความสว่างเพราะกิจการของเขาเลวทราม 18절에 뭐라고 ในข้อที่18ตรงนี้บอกว่าอะไรครับ 저를 믿는 자는 심판을 받지 않는다고 그랬어요. ผู้ที่วางใจในพระบุตรก็ไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษ 왜요? เพราะอะไรครับ 내가 받아야 할 심판을 예수님이 เพ 받으셨기 ราะว่าการพิพากษาที่เราต้องได้รับเนี่ยพระเยซูได้รับแล้ว 내가 간음을 했다. อ๋อฉันใช้ชีวิตล่วงประเวณี 그 저주 แต่การพิพากษานั้น 예수님이 대신 받았기 때문에 เนื่องจากพระเยซูได้รับการพิพากษานั้นแล้ว 예수님을 믿는 믿음으로 가면 เมื่อตอนที่เราก้าวไปด้วยความเชื่อในพระเยซู 하나님이 วางใจ 나를 ในพระเย 저주할 ซู 수 없어요. พระเจ้าไม่สามารถที่จะสาปแช่งเราจากตรงนั้นได้ 근데 사람들은 แต่คนเรา 이 말씀을 믿는 것보다도 แทนที่จะเชื่อในพระคำนี้ 자기 생각을 믿어요. ก็จะเชื่อความคิดของตัวเอง 그래서 이게 19절이 그 말이에요. แล้วข้อที่19นี้จึงบอก 정진우 이것이니 빛이 세상에 왔음에 사람들이 자기 생각이 악함으로 빛보다 어둠을 더 사랑하더라. หลักการพิพากษามีอย่างนี้คือความสว่างได้เข้ามาในโลกแล้วแต่มนุษย์ได้รักความมืดมากกว่ารักความสว่างเพราะกิจการของเขาเลว 빛보다 어둠을 더 사랑한다는 말은 무슨 ที่ 말이에요? บอกว่ารักความมืดมากกว่ารักความสว่างคืออะไร 내가 이렇게 약하게 อ๋อ 살았으니까 ฉันใช้ชีวิตชั่วร้ายมาแบบนี้ 날 미워할 ก็คงจะเกลีย 거야. ดเราแหละ 저주할 ก็คงจะ 거야. สาปแช่งเราแหละ 이걸 더 좋아해요. ก็จะชอบแบบนี้มากกว่า 이게 빛보다도 어둠을 อัน 사랑한다는 นี้ก็ 거예요. คือรักความมืดมากกว่าความสว่างนั่นเอง 빛을 ถ้า 사랑한다면 ว่ารักความสว่าง 내가 받아야 될 อ๋อ 저주 การสาปแช่งที่เราจะต้องรับ 예수님 พระ 받았어. เยซูรับแทนฉันแล้ว 그리고 자유롭게 하나님 앞에 나갈 수 있는 거예요. แล้วก็จะสามารถที่จะออกไปยืนต่อหน้าพระเจ้าอย่างเป็นอิสระ 그게 그리스도인이에요. ซึ่งนั่นก็คือคริสเตียนเรา 근데 많은 사람들은 แต่คนมากมายครับ 내가 매일 อ๋อ 게으르고 เราขี้เกียจมากทุกวันอย่างนี้ 악하게 เรา 사는데 ใช้ชีวิตชั่วร้ายแบบนี้ 뭐 목사님 나 อย่างนี้ 사랑하겠나? อาจารย์ก็คงไม่รัก 나 미워할 เขา 거야. ก็คงจะเกลียดเพราะอย่าง 늘 นี้ 그 생각만 믿는 ก็ 거예요. จะเชื่อความคิดกันอยู่ครับ 뭐 전도 잘하는 사람 ถ้าว่ามีใคร 사랑하겠지. เผยแพร่เก่งๆดีๆก็จะชอบ 뭐 헌금 많이 하고 봉사 많이 하는 ถ้า 사람 ว่าใคร 하겠지. ทำงานอาสาช่วยเหลือโบสถ์และถวายเงินเยอะก็คงจะชอบ 나는 매일 게을러. โอ้แต่เราเนี่ยไม่ใช่เรามันขี้เกียจ 그러니까 목사님 나를 อย่าง 사랑 นี้ 안 해. แล้วอาจารย์จะรักเราได้ยังไง 그 생각을 믿는 ค 거. นมักจะเชื่อความคิดเหล่านี้อย่างนี้ครับ 어둠을 사랑하고 있어. คือเป็นเพราะว่าคนรักความมืดกันครับ 말씀 안 믿어요. ไม่ได้เชื่อพระค 자기 생각만 믿어요. ำแล้วก็เชื่อแต่ความคิดครับ
요셉의 형들이 พวกพี่ชายของโยเซฟ 요셉을 팔았습니다. ได้ขายโยเซฟ 구덩이에 던졌어요. ได้โยนลงไปในหลุมในบ่อครับ 요셉이 형들을 미워했습니까? แล้วโยเซฟไปเกลียดพวกพี่ชายหรือเปล่า 요셉은 형들을 미워할 수 โย 없습니다. เซฟก็ไม่สามารถที่จะเกลียดพวกพี่ชายได้ 요셉의 형들의 죄 때문에 เพราะความบาปผิดของพวกพี่ชายของโยเซ 감옥에 ฟ 갔어요. เขาจึงได้เข้าไปอยู่ในคุก 근데 ครับ 거기서 나왔단 แต่ก็ได้อ 말이에요. อกมาจากตรงนั้นแล้ว 그래 예수님이 우리 죄 때문에 พระเยซูนั้นเพราะความบาปของเรา 십자가의 저주를 ก็ได้ถูก 받으셨어요. สาปแช่งแทนบนไม้กางเขนแล้ว 그리고 3일 동안 무덤에 แล้ว 갇혔어요. ก็อยู่ในอุโมงค์ฝังศพเป็นเวลา3 วัน 그래서 หลัง 살아났어요. จากนั้นก็ได้ออกมาจากตรงนั้นได้ฟื้นขึ้น 왜요? เพราะอะไรครับ 우리를 의롭다 하기 위해서. เพื่อที่จะบอกว่าเราชอบพระ 자, นี่ 로마서 읽겠습니다. ในพระคำโรมใช่ไหมครับ 5장 โรมบทที่ 4장 5 ขอโทษ 25절이죠. ครับโรมบทที่ 4 ข้อที่ 25 ครับ คือพระเยซูผู้ทรงถูกอายัดไว้ถึงเส้นพระชนม์แล้ว เพราะการล่วงละเมิดของเรา และได้ทรงฟื้นจากความตาย เพราะเพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม 예수님 왜 살아나셨어요? พระเยซูได้ทรงฟื้นขึ้นเพื่ออะไรครับ 우리 죄값을 다 갚고 나왔다는 겁니다. คือเพื่อให้เห็นว่าได้จ่ายค่าความบาปของเราทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วออกมาแล้ว 우리가 받아야 될 저주, การสาปแช่งที่เราจะต้องรับ 우리가 지옥에 가야 될 저주, การสาปแช่งที่เราจะต้องไปที่นรก 예수님이 가셨어요. พระเยซูได้รับแทน 그게 무덤에 คือได้ 갔는데 เข้าไปอยู่ในอุโมงค์ฝังศพนั้นแท 무덤에 น 있다가 3일 만에 และถูก 살아났다는 ขัง 거예요. อยู่ในนั้น3 วันแล้วก็ฟื้นขึ้นมาหลังจากนั้น 왜 살아났어요? ฟื้นขึ้นเพื่ออะไร 우리를 의롭다 하기 เพื่อ 위해서. ที่จะบอกว่าเราชอบทำนั่นเอง 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 내가 악한 죄를 범했습니다. เราได้กระทำความผิดบาปที่ชั่วร้ายครับ 그러면 하나님이 나를 미워합니까? ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าเกลียดเราเพราะสิ่งนั้น 하나님이 หรอ 나를 ครับ 버립니까? พระเจ้าทิ้งเราเพราะสิ่งนั้นหรอครับ 이런 저주 예수님이 받으셨다. พระเยซูได้รับการสาปแช่งนี้ 긍휼 앞에 담대한 마음으로 나오는 것이 แล้วออกมาหาพระเจ้าต่อหน้าความเมตตานั้นด้วยความกล้าหาญ 이게 그리스도인이에요. ซึ่งนั่นก็คือคริสเตียน 이게 예수님을 믿는 และ 겁니다. นั่นก็คือใจที่เชื่อในพระเยซู 이게 여러분이 저를 믿는 거예요. และนั่นก็คือใจที่พวกคุณนั้นเองก็สามารถที่จะเชื่อในผมได้ด้วย 사람들이 내가 뭐 제대로 뭐 한 일이 있나? คนมากมายมักจะคิดอย่างนี้บ่อยๆครับว่าเราทำอะไรเราทำไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นอย่าง 목사님도 นี้ 날 좋아하겠나? อะไรอย่างนี้อาจารย์ไม่ชอบอย่างนี้ 나 말고 다른 사람 다 เพราะว่า 좋아해. อาจารย์เนี่ยรักคนอื่นมากกว่าอย่างนี้ชอบอย่างนี้ 그게 어둠을 살아가는 ปัญ 것이 หาก็คือคุณรักความมืดครับ 말씀을 믿는 믿음으로 세상을 사는 건데 เราจะต้องใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในพระค 말씀을 믿는 믿음은 다 ำ 죽어버리고 แต่ว่าใจที่เชื่อในพระคำเนี่ยกลับตายหมด 생각을 믿고 세상을 เราก็ 살으니까 จะชอบใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในความคิดครับ 절망 속에 빠지고 ก็จมอยู่ในความสิ้นหวัง 육신의 หรือ 정욕, ไม่ก็ไปอยู่กับกิเลสตัณหาเนื้อหนัง 음탕한 마음 ใจที่รักลามก 그런 생각에 끌려서 삽니다. เราก็จึงถูกลากไปตามความคิดนั้นและใช้ชีวิต 우리 마음에 말씀이 있으면요 ถ้าหากว่ามีพระคำอยู่ในใจของ 그 เรา 생각에 다 벗어나가지고 ก็จะสามารถหลุดพ้นจากความคิดเหล่านั้นทั้งหมดครับ 행복하게 살 수 แล้วก็ 있습니다. สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ 많은 사람들은 이런 하나님 말씀 안 คน 믿고 มากมายไม่เชื่อในพระคำของพระเจ้าเหล่านี้กัน 생각을 따라서 살아가는 แล้วก็ใช้ชีวิตโดยตามความคิดกันครับ 그래서 아까 이사야 55장 2절에서 เพราะฉะนั้นในอิสยาห์บทที่ 55 ข้อที่ 2 ตรงนั้นจึงบอกว่า 왜 양식이 아닌 것을 위해서 은을 ทำไมจึง 팔아주느냐 ใช้เงินเพื่อสิ่งซึ่งไม่ใช่อาหาร 그거 믿고 살았다 해서 ใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในสิ่งนั้นเนี่ย 여러분을 자유롭게 해줍니까? มันทำให้พวกเราเป็นอิสระ 그렇게 돈을 쓰고 เราใช้ 시간을 เงินใช้ 쓴다고 เวลา 해서 แบบนั้นกันไป 행복해 แล้วมัน 행복을 แล้วสิ่งนั้น 해주겠습니까? มันทำให้เรามีความสุขเหรอครับ 왜 이렇게 많은 시간을 허비하고 ทำไมเรา 세상을 ไปเสีย 삽니까? เวลากับสิ่งเหล่านั้นเยอะแยะมากมาย 말씀 하나만 믿는 믿음으로 ถ้า 살면 ว่าเราใช้ชีวิตโดยจิตด้วยความเชื่อในพระค 모든 생각에서 ำ 벗어나서 เราก็จะหลุดพ้นจากความคิดทั้งหมดได้ครับ 행복하게 살 수 แล้วก็สา 있습니다. มารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ครับ 이게 그리스도의 ซึ่งนั่นก็ 삶입니다. คือชีวิตของคริสเตียนเรา 하나님이 여러분에게 그걸 가르쳐 주시고 และพระเจ้า 계십니다. เนี่ยต้องการอยากกำลังสอนสิ่งเหล่านี้กับเรา 오늘 여기까지 กับวันนี้เท่า 하겠습니다. นี้ครับ 기도 한번 อธิษ 드리겠습니다. ฐานร่วมกันครับ 하나님 우리는 생각을 믿는 마음이 너무 강합니다. พระเจ้าครับพวกเรามีใจที่เชื่อในความคิดอย่างรุนแรงมากครับ
하나님 말씀을 믿는 믿음으로 살면 ถ้าหากว่าพวกเราใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในพระคำของพระเจ้า 두려움이나 원망이나 음탕한 마음에 살지 않습니다. ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ในความกลัวคำบ่นหรือความลามกเหล่านี้เลย 빛과 어둠이 함께할 수 없습니다. ความมืดกับความสว่างอยู่ด้วยกันไม่ได้ 우리 마음에 빛이 있다면 ถ้าหากว่ามีความสว่างอยู่ในใจของเรา 그 어둠에서 ก็จะ 벗어납니다. ทำให้เราหลุดพ้นจากความมืดนั้นครับ 요셉의 마음에 ใจของโยเซฟนั้น 하나님 말씀을 믿는 믿음이 있었고 มีจิตใจที่เชื่อในพระคำของพระเจ้า 꿈이 있었기 때문에 แล้วก็มีความฝัน 미움이 그 마음에 들어올 수 ความเกลียดจึง 없었습니다. ไม่สามารถเข้ามาอยู่ในใจของเขาได้ 그것처럼 예수 그리스도 마음 안에 เช่นเดียวกันกับใจของพระเยซูค 미움이 ริสต์ 없습니다. ไม่ได้มีความเกลียด 하나님 마음 안에 미움이 없습니다. ไม่มีความเกลียดอยู่ในใจของพระเจ้า 그러나 우리는 생각을 믿기 แต่ 때문에 เนื่องจากเราเชื่อในความคิด 하나님이 나를 미워할 거야. จึงคิดว่าพระเจ้าคงเกลียดเรา 그 생각을 믿고 많은 시간을 허비했습니다. เราไปเชื่อความคิดนั้นแล้วเสียเวลาเยอะแยะมากมาย 하나님이 거기서 벗어나서 พระเจ้าขอให้พวกเราได้หลุดพ้นจากตรงนั้น 하나님의 말씀만 믿을 수 있도록 축복해 주시기를 อวยพ 바랍니다. รให้พวกเราได้แต่เชื่อเพียงพระคำของพระเจ้าเท่านั้นด้วย 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ขอบ 감사합니다. คุณที่พระเจ้าทรงให้พระคำแก่เราในวันนี้ครับ 주님을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระองค์ 예수님의 이름으로 อธิ 기도했습니다. ษฐานในพระนามพระเยซู 아멘. 예, 마치겠습니다. ครับจบเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณนะครับครับขอบคุณสำหรับพระคำนะครับ